สวัสดีนะครับช่องเด็กเลยนะครับวันนี้นะครับมา5ข้องเลยผ้าเสียงเลยนะครับข้องร้อยเปียบนะครับวันนี้ห้อยโค้งนะครับวันนี้ห้อยโค้งนะครับห้อยโค้งตัวนึงนะครับใส่สายได้เยอะนะครับวันนี้ครับห้อยโค้งครับแล้วก็กุ้งห้างหวงนะครับนี่ครับกุ้งห้างหวงครับพ่อเช้านี้นะครับพ่อรวยมากวันนี้นะครับเยี่ยมเลยครับวันนี้